สวัสดีครับก็อ่ากลับมาที่เคสตกค้างกันเมื่อวานจริงๆแล้วมันซิมูเลชันไม่ได้นานขนาดนี้นะครับก็ฝรั่งน่าจะหลับอยู่ เป็นเวลาในไทยโอเคคราวนี้เมื่อวานผมก็ชัดปิดโปรแกรมแล้วก็ชัดดาวไปนะครับแล้วก็ส่วนในการซิมูเลชันเนี่ยก็ปล่อยให้มันซิมูเลชันบนคลาวด์นะครับเพราะว่าเราใช้คลาวด์เครดิตเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ฟิกให้เราสามารถทำแบบเป็น local simulation ได้เนาะก็ไม่มีทางเลือกก็ปล่อยให้เขารันไปและคราวนี้หลังจากที่รันเนี่ยไฟล์มันถูกเซฟเก็บไว้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปที่ show data panel แล้วก็ตัวนี้นะ cabin นะครับ cabin cache ดับเบิลคลิกเลยนะครับนี่ก็จะมีซิมูเลชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีซิมูเลชันเสร็จเรียบร้อยแล้วรีเซลมีอะไรให้ดูคราวนี้เรามารีวิวกันดีกว่าว่าไอ้เจ้า ขออภัยฮะไอ้เจ้าตัว Event Simulation เนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้างอันดับแรกด้านขวามือเนี่ยนะครับตรงช่องตรงแถบบาร์เนี่ยเขาจะมีเอาต์พุตต่างๆให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการดู stress หรือว่าดูdisplacement ก็คือเขาเรียกว่าอะไรdeflection อัตราการเปลี่ยนรูปนะครับในกรณีถ้าเกิดเรามีการเอาภาระใส่เข้าไปมันจะมีการเปลี่ยนรูปมีการบิดไหมตรงนี้ก็ดูได้นะครับแบบที่3ก็จะเป็น reaction font ใน Inventor ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับในกรณีเรา dynamic sim เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี reaction font ตาม joint ต่างๆนะครับเราสามารถไปดูได้ strain ความเค้น acceleration นี่แล้วก็ velocity คราวนี้เราก็มาดูไปที่ stress นะครับไปที่ stress เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเอากี่สเต็ปนะครับก็สามารถใส่ได้คราวนี้ก็ลองเลื่อนดูนะครับไปที่บาร์ตรงนี้คลิกซ้ายขวานะครับคลิกซ้ายค้างแล้วก็สไลด์ซ้ายขวาอย่างนี้นะเห็นไหมครับว่าเหมือนเขาจะจำนะครับจำวิธีการทำงานปุ๊บเนี่ยแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยช่วงเวลาต่างๆเนี่ยสเตทแน่นอนมันเกิดขึ้นไม่เท่ากันอยู่แล้วนี่เราลองเลื่อนดูสเต็ป0 ถึง 12นะครับนี่เราจะเอากี่สเต็ปถ้าเกิดผมบอกว่าจะเอาสักลองดู20สเต็ปปุ๊บไม่ได้นะครับลองดูไม่ได้เปลี่ยนดูคราวนี้นะครับ 2D chart ก็สามารถเข้าไปดูได้นี่เห็นไหมสังเกตดูว่าช่วงที่รับโหลดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่สเต็ปที่ประมาณสเต็ปที่5เนาะจะอยู่ช่วงนี้นะครับเราสามารถดิสเพลย์ดูได้นะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น reaction force total นะครับแล้วก็ reaction force ไม่ใช่displacement นะครับ total maximum ก็คือ4มิลเกือบ4มิลโดยประมาณเนาะแล้วก็มีอะไรอีกvelocity อาจจะยังไม่ได้ดูเนาะนี่นะครับเราสามารถคลิกดูได้กลับไปที่ stress นะครับ stress format show นี่เห็นไหมครับพอเวลาช่วงที่วินาทีที่5โดยประมาณเนาะmaximum เสร็จแล้วก็ลงมาเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงนี้นะครับเห็นไหม maximum น่าจะอยู่ที่ช่วงนี้กดทับนี่กดทับอย่างนี้เลยสูงสุดพอเลยตรงนี้ไปปุ๊บ state จะลดลงมาในสเต็ปที่10 ถึง 12นะครับนี่เราสามารถวิเคราะห์ได้จากกราฟนี้นะนี่อันนี้ก็คือ event simulation นะครับเราสามารถไปดูที่ displacement maximum นะครับคือมันแดงเนี่ยบางทีมันไม่ได้หมายความว่ามัน over displacement นะครับให้เรามาพิจารณาที่กราฟตรงนี้ก่อนอย่างเช่นผมเลือกdisplacement นะครับเขาจะบอกว่า maximum อยู่ที่ 1.19 ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสปริงเนาะขัดกันไว้อย่างเงี้ยลักษณะนี้เดี๋ยวผมเสียบแบตก่อนนี่นะครับเห็นไหมครับแค่นี้เอง3มิลนะครับ displacement สุดท้ายก็จะกลับสามารถเขาเรียกว่าอะไรคืนสู่สภาวะปกติได้โดยที่ชิ้นงานไม่พังนะครับ
แล้วก็ไปที่ Region Force ตรงเนี้ยจำได้ไหมว่าเราฟิกไว้นะครับพอฟิกไว้เนี่ยเมื่อวัตถุมันกดทับปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับไปแตะอยู่บนผิวแข็งคือไม่สามารถขยับได้มันก็เลยมีRegion Force ก็คือเหมือนกับว่าแรงกระทำเท่าไหร่มันก็จะย้อนกลับไปเท่านั้นเป็นเรื่องปกตินะครับนี่สามารถเปลี่ยนหน่วยได้เราต้องการดูเป็นแบบไหนปอนฟอร์สดีนดีนนี่ไม่เคยใช้เลยนะครับวันฟอร์สแล้วก็ตันฟอร์สก็แล้วแต่จะเลือกเอานะครับเขาก็จะดิสเพลย์ตรงนี้ให้เห็นผมเอานิวตันแล้วกันคราวนี้ก็มาดูสเตน acceleration ความเร่งความเร็วนะครับเราไม่ได้เพลย์เรื่องเขาเรียกว่าอะไรดูความเร็วนี่นะครับก็ยังไม่ได้ถูกโฟกัสมากเท่าไหร่เห็นไหมครับความเร็วในที่นี้หมายความว่าช่วงที่กดทับเนี่ยจังหวะการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะมีความไม่คงที่อยู่เนาะเนี่ยเห็นไหมครับผมเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ velocity โชช่วงที่เปลี่ยนรูปเขาเรียกว่าอะไรที่เยอะที่สุดก็จะอยู่ที่นี่เห็นไหมครับ 4.5 เมตร per sec นี่นะครับความเร็วสูงสุดเลยอยู่ที่ช่วงสเต็ปที่5เนี่ยนะครับสเต็ปที่5ก็เป็นช่วงที่มันถูกกดทับเยอะที่สุดนั่นแหละนะฮะเราสามารถไปดูได้ display unit อื่นก็ได้แล้วแต่เราต้องการดูค่าอะไรนะครับ acceleration นะครับเราก็ไปดู acceleration โชนี่เห็นไหมความเร่งมันก็เกิดไม่เท่ากันเนื่องจากว่ามันถูกกดทับพอถูกกดทับปุ๊บมันอาจจะมีวิธีเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะมีสเต็ปในการปริ้นนะครับพอปริ้นปุ๊บมันก็จะหลุยปึ๊ดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความเขาเรียกว่าอะไรความเร่งมันก็จะไม่เท่ากันในแต่ละช่วงนะครับนี่เราสามารถ drag and drop ดูได้นะนี่นะครับก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับผมเชื่อว่าเราสามารถนำไปช่วยวิเคราะห์ได้นะครับแล้วก็ผมมองว่ามันเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเราบอกว่าเราอยากจะใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์แล้วก็คือฟังก์ชันพวกนี้เราไม่ได้ใช้เป็นรูทีนเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะก็เราดีไซน์เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมา Finite Element อย่างเงี้ยทำครั้งหนึ่งก็หลังจากหรือว่าก่อนที่เราจะดีไซน์งานเราจะทำการผลิตก็มาซิมก่อนไม่ได้ทำเสร็จซิมเป็นกิจวัตรขนาดนั้นนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสามารถไปดูเรื่องคลาวด์เครดิตได้นะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าสมาชิกเพจทุกท่านจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็เอาไปใช้งานให้มันเกิดประโยชน์นะครับยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์คิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังสวัสดีครับ